ชิดขอบชานชาลาที่ 4 โปรดถอยออกให้ห่างจากเส้นเหลืองขอบชานชาลาด้วยค่ะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษอุตรวิถีขบวนที่ 10 จะเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่ 4 ค่ะขอบคุณค่ะ Attention please passenger please stand behind the safety line now Uttaraviti Special Express train number 10 will moving in platform number 4 thank youไม่เดี๋ยวถ่ายนี่เดี๋ยวถ่ายชิ้นใหม่